ดีค่ะกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นมาม่าเผ็ดสุดจี๊ดถั่วงอกก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะมีเนื้อเปื่อยด้วยนะคะอร่อยแซ่บค่ะ
ชิ้นค่ะ12,000ชามนี้เยอะกว่าชามที่แล้วเส้นดีไม่อืดสดน้ำเนี่ยซื้อผักปลอดสารค่ะ20 บาทก็มีข้าวเผือกปลอดสารอาหารปลูกค่ะเส้นมาม่าไม่ได้กินนานแล้วค่ะที่ถึงน้องแก้มชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยเนื้อแซ่บก่อนตับค่ะขออภัยเผ็ด
เส้นมาม่าต้องแข็งแข็งไม่เละจนเกินไปอะค่ะพอมากินแล้วมันจะแบบอร่อย อร่อยเลยมูอ่ะชอบมากเลยถั่วงอกแบบต้นเล็กๆหัวโตๆอะค่ะกินแล้วมันจะกรอบแซ่บพริกป่น3 ช้อนค่ะน้ำส้ม3น้ำปลานิดเดียว แล้วก็น้ำตาลช้อนหนึ่งเลยเปรี้ยวนำเผ็ดตามเหลือแต่หัวงอกอ่ะไปค่ะคำนี้หมดแล้วจะไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ